สวัสดีนะครับวันนี้มาทำเมนูง่ายๆกันครับเตรียมหมูสับไว้นะครับใช้ประมาณ3ขีดครับแล้วก็มีพริกแกงครับอันนี้พริกแกงซื้อมานะครับไม่ได้ทำเองแล้วก็มีพวกมะเขือพริกนะครับถั่วฝักยาวนะครับใบมะกรูดนะครับหรือใส่ใบกะเพราใบยี่หร่าเพิ่มเติมก็ได้นะครับผัดกันง่ายๆครับด่วนๆมีน้ำปลาผงปรุงรสนะครับน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำมันหอยครับเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายนะครับมีอะไรในตู้เย็นก็เอามานะครับใช้ไก่สับก็ได้นะครับแทนหมูสับเริ่มต้นจากผัดพริกแกงก่อนนะครับน้ำมันนี้มันอาจจะสีดำหน่อยนะครับผมเอาไปทอดไข่มารอบหนึ่งแล้วใช้ได้เหมือนกันครับผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับพยายามซื้อพริกแกงร้านประจำนะครับร้านที่เราเคยซื้อแล้วที่มีรสชาติดีนะครับใส่หมูสับลงไปครับพยายามใช้ตะหลิวนะครับซอยๆให้มันเนื้อหมูที่สับมันกระจายตัวนะครับมันจะได้แข็งไม่แข็งเป็นก้อนนะครับใส่น้ำลงไปหน่อยครับต้องรอให้หมูสุกนิดนึงนะครับค่อยเติมน้ำนะครับเดี๋ยวจะใส่เครื่องปรุงที่เหลือนะครับมีน้ำปลานะครับเราจะใส่ช่วงนี้นะครับช่วงที่หมูยังไม่สุกดีนะครับกำลังกลางๆเนี่ยนะครับน้ำตาลทรายครับซอสหอยนางรมนะครับผงปรุงรสนะครับสัก2 ช้อนชานะครับผัดต่อนะครับนี่ครับช่วงนี้ที่หมูกำลังจะสุกนะมันจะดึงพวกเครื่องปรุงที่เราใส่เข้าไปในเนื้อนะครับก็มันจะหดตัวครับแล้วก็น้ำมันมันจะออกมาแล้วก็จะดึงเครื่องปรุงเข้าไปในเนื้อนะครับใส่มะเขือถั่วฝักยาวนะครับพริกแล้วก็ใบมะกรูดลงไปเลยครับใส่ผักอย่างอื่นก็ได้นะครับถ้าในตู้เย็นมีหรือว่ามีผักอย่างอื่นนี่ก็เอามาใส่ได้นะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราผัดจนผักที่เราใส่เนี่ยมันสุกนะครับแล้วก็รับประทานได้แล้วครับเมนูนี้ใช้เวลาทำไม่นานครับนี่นะครับรับประทานกับข้าวนะครับคลุกข้าวสวยร้อนๆก็ใช้ได้เลยนะครับ